วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิญญาณแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK-1602 ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.0 Channel นะครับผมโดยจะมีกำลังขับรวมอยู่ที่320 วัตต์ครับจะแยกเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา160แล้วก็ช่องลำโพงซ้ายอีก160นะครับก็จะรวมเป็น320 วัตต์ครับซึ่งกำลังขับที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์ RMS นะครับผมไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะในส่วนของราคาตัว ZK-1602 ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ประมาณ598 บาทครับซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจกับตัวฟังก์ชันที่ได้มานะโดยแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้านค้าที่เป็นสปอนเซอร์ส่งมาให้ผมได้ทำการทดสอบครับซึ่งร้านค้าร้านนี้นะครับก็จะเปิดอยู่บนทั้งตัว Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมซึ่ง Shopee เนี่ยก็จะชื่อร้านว่า GQ Auto Parts Shop นะครับก็จะขายพวกสินค้าทั่วไปแล้วก็สินค้าที่เป็นแอมจิ๋วแบบนี้นะครับผมแล้วก็ร้านที่อยู่บน Lazada นะครับจะชื่อว่าคาออโตมอลนะครับซึ่งร้านนี้ก็ขายเหมือนกันกับตัว Shopee นะครับผมก็มีสินค้าให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายนะครับผมแอมจิ๋วของเขาเนี่ยผมก็รีวิวมาหลายตัวแล้วแหละโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับผมถ้าใครสนใจเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เนาะประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นส่องหน้าตาตัวกล่องกันก่อนเนาะหน้าตาตัวกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นกล่องลังกระดาษไม่ได้สกรีนอะไรมาเลยนะครับก็ติดแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นแล้วก็บ่งบอกในส่วนของกำลังขับนะครับผม160บวก160แล้วก็บ่งบอกตัว IC ที่เขาใช้งานนะครับก็จะเป็น IC เบอร์ TDA 7498E นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นเบอร์นี้จริงๆไหมเดี๋ยวเราค่อยไปแกะกล่องดูกันเนาะโอเคเปิดกล่องมาก็จะเจอในส่วนของตัวของแถมนะครับผมของแถมก็อยู่ในถุงซิปล็อกนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูของแถมก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มโวลูมนะครับผมอันนี้ก็เป็นโวลูมพลาสติกชุบโครเมียมนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดน็อตอันนี้เป็นน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวแหวนครับผมตัวนี้ก็เอาไว้ขันในส่วนของตัวโวลูมนะประมาณนี้แหละแล้วก็หมดแล้วครับผมมีแค่ตัวของแถมกับตัวแอมแค่นี้แหละตัวแอมก็อยู่ในถุงซิปล็อกนะครับผมไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกไอตัวกันไฟฟ้าสถิตนะนี่ครับก็คือหน้าตาตัวแอมก็เป็น PCB แบบดำด้านนะครับผมสกรีนว่า ZK-1602T จากทางแบรนด์ Wuxi Audio แค่นั้นแหละประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะแกะตัวฮีทซิงค์ก่อนนะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็น IC TDA 7498E อย่างที่เขาโม้มาไหมโอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัวฮีทซิงค์ออกมาเรียบร้อยในส่วนของตัวฮีทซิงค์ก็เป็นแบบอลูมิเนียมสีเงินแล้วก็มีพัดลมตรงกลางนะครับในส่วนของตัวฮีทซิงค์ที่แนบกับตัว IC ก็ทาตัวซิลิโคนนำความร้อนมาให้เรียบร้อยครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว IC ขยายที่เป็นหัวใจของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับในส่วนของตัว IC ขยายเนี่ยเขาให้มาตัวเดียวนะซึ่งมันจะเป็น IC เบอร์ TDA 7498E นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าในส่วนของตัว Data Sheet ของ TDA 7498E ให้ฟังนะครับผมในส่วนของตัว TDA 7498E ตัวนี้นะครับมันจะเป็น IC Card D นะในส่วนของกำลังขับที่เขาทำได้นะครับผมถ้าหากเราไปขับสเตอริโอขับที่4โอห์มไฟเลี้ยง36โวลต์เนี่ยเราก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ160วัตต์ครับถ้าหากเราไปขับ3โอห์มที่เป็นโมโนนะครับผมไฟเลี้ยง36โวลต์เนี่ยเราก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่220วัตต์ครับโดยวัตต์ที่บอกไปเนี่ยมันจะเป็นวัตต์ IMS นะประมาณนี้แล้วก็ IC ตัวนี้นะครับเขาจะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่14ถึง36โวลต์นะครับผมไฟเลี้ยงที่เป็น DC นะซึ่งถ้าใครสงสัยนะครับว่าการใช้ไฟเลี้ยงแรงดันเท่านั้นเท่านี้แล้วจะได้กำลังขับเท่านั้นเท่านี้นี่ผมมีกราฟให้ดูด้วยนะครับผมก็ดูไปตามรูปเลยครับซึ่งกราฟตรงนี้ก็จะเป็นกราฟในส่วนของตัวสเตอริโอโหมดนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการใช้แรงดันเท่านี้ก็จะได้กำลังขับที่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เลือกใช้งานให้เหมาะสมนะแล้วก็จะมีอีกกราฟหนึ่งนะครับกราฟนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโมโนโหมดนะครับซึ่งก็เหมือนกับตัวสเตอริโอเมื่อกี้นะครับใช้ไฟเลี้ยงที่เท่านั้นเท่านี้ก็จะได้กำลังขับที่เท่านั้นเท่านี้ประมาณนี้แหละครับผมในส่วนของกำลังขับของ IC ตัวนี้โอเคครับมาดูในส่วนของตัว Input ของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับในส่วนของ Input เนี่ยเขาจะรองรับแค่2ช่องทางนะครับผมที่เป็นอนาล็อกนะไม่รองรับพวกบลูทูธที่เป็นดิจิตอลนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค RCA นะครับในส่วนของตัวแจ็ค RCA ก็ให้มา1ชุดนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัว Go Page ด้วยนะเห็นว่ามันจะเป็นสีทองๆ
แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว3พินนะครับผม3พินก็เป็นแบบ3พินมาตรฐานทั่วไปนะครับก็เป็นแบบ RGL ประมาณนี้ไม่รองรับพวกบลูทูธนะแล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวคอมโพเนนต์ที่เป็นจุดสำคัญของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับผมจุดต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปตัวนี้นะครับผมซึ่งผมไม่เคยเห็นแอมจิ๋วตัวไหนนะที่ให้ชิปตัวนี้มานะครับไอชิปตัวนี้มันจะเป็นชิป MCU หรือว่า Micro Controller นะครับซึ่งก็เป็นของทาง HK นะครับผมโดยชิปตัวนี้นะครับมันจะมีหน่วยประมวลผลภายในตัวด้วยนะครับผมเอาง่ายๆก็มี CPU ภายในตัวนะซึ่ง CPU ก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบ ARM หรือว่า ARM นะครับผมซึ่งก็เป็นแบบเดียวกับที่ใช้อยู่บนตัว CPU มือถือเราที่ใช้กันทั่วไปนี่แหละครับผมแต่ว่าไอชิปตัวเนี้ยมันไม่ได้เร็วแรงอะไรขนาดนั้นนะมันเอาไว้สำหรับประมวลผลแบบงานง่ายๆนะครับผมซึ่งชิป MCU ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับเขาบอกว่าเขาป้องกันในส่วนของตัว Pop Sound นะครับซึ่ง Pop Sound เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวเสียงตุ๊บเสียงตับอย่างที่เราเปิดเครื่องนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเอามาจัดการในส่วนของตัวแรงดันไฟฟ้าตอนเปิดเครื่องประมาณนั้นแหละแล้วก็ชิปนี้นะครับเขาจะมีหน้าที่ต่อมาเลยก็คือว่าเขาจะเอาไว้ควบคุมไอตัวรอบพัดลมนะครับผมซึ่งไอตัวรอบพัดลมตัวนี้เขาไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะเขาจะทำงานเฉพาะเวลาที่มีความร้อนสูงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเสียงรบกวนเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะซีเรียสนะครับผมรอบพัดลมพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องติดตลอดเวลานะครับมันก็ติดเฉพาะตอนมันร้อนก็ได้นะแต่ว่าเขาจะมีให้ปรับนะครับว่าให้เลือกแบบออโต้ไม่ออโต้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีปรับก็แล้วกันเดี๋ยวไปในส่วนอื่นก่อนนะแล้วก็ข้างๆชิปนะครับเขาจะมีในส่วนของจุดจัมป์มาให้นะครับผมซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นจุดจัมป์สำหรับการอัปเกรดพวกเฟิร์มแวร์ของชิป MCU ตัวนี้นะเนี่ยเพราะว่าส่องดูแล้วมันน่าจะเป็นพวกสายสัญญาณข้อมูลซะมากกว่านะครับผมประมาณนี้มันน่าจะอัปเกรดพวกเฟิร์มแวร์ได้แหละเพราะว่ามันเป็นชิปประมวลผลภายในตัวประมาณนี้โอเคต่อมานะครับผมก็จะพามาส่องในส่วนของตัวคาปานะครับผมในส่วนคาปาเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4ซึ่งทั้ง4ตัวเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด63โวลต์ครับประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็นแบบเดียวกับตัวนี้เลยครับผมตัว ZK-AS21P นี่เห็นไหมประหยัดอะไรบ้างนี่ให้ขนาดเท่ากันโวลต์เท่ากันมาเลยซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันไม่ได้รองรับไฟสูงถึง63โวลต์นะครับแต่ว่าเขาให้ทั้ง63โวลต์มาเขาน่าจะอะไรเหลือมั้งแล้วก็สิ่งที่เขาให้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว L ขดลวดตัวเนี้ยเขาก็ให้แบบตัว AS21P เลยนะเหมือนกันได้เลยซึ่งก็เป็นตัวใหญ่นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ดีกว่าพวกขดลวดที่อยู่บนตัว AS21 เบอร์ก็จะตามนี้เลยนะครับผมเบอร์ตัวขดลวดแล้วก็ต่อมานะครับก็จะให้ตัวคาปามา2ตัวนะสำหรับภาคกองไฟโดยคาปาก็จะมีเบอร์ตามนี้เลยครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวภาคกองไฟแล้วก็จะมีในส่วนของตัว IC Voltage Regulator มาให้นะครับซึ่ง IC ตัวนี้ก็น่าจะไว้จัดการพวกไฟเลี้ยงพวกภาครับสัญญาณแล้วก็ในส่วนของตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผมประมาณนี้โอเคมาดูในส่วนของข้างหน้ากันเลยนะครับผมในส่วนของข้างหน้านี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีในส่วนของตัว Input สัญญาณ2ช่องอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มีในส่วนของตัว Volume มาให้นะครับผมในส่วนของตัว Volume ตัวนี้ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวเปิดปิดได้นะก็เป็น Volume แบบธรรมดานี่แหละครับผมแล้วก็จะมีคาปาให้2ตัวนะครับก็เป็นคาปาแบบ Solid ตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด35โวลต์ครับประมาณนี้แหละแล้วก็มาดูในส่วนของตัวข้างหลังกันเลยนะครับผมในส่วนของตัวข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเช่นกันนะครับซ้ายสุดก็จะเป็นในส่วนของช่องลำโพงขวานะครับผมก็เป็นเทอร์มินอลสำหรับช่องลำโพงขวาแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้มันจะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่15ถึง35โวลต์นะครับผมเป็นแบบ DC นะถ้าใครจะใช้ AC ก็หาพวกสวิตชิ่งมาใช้งานก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงที่เป็น Input เขาก็จะมีในส่วนของตัวไดโอดให้ด้วยนะก็ไว้กันต่อขั้วผิดครับผมแต่ว่าอย่าไปต่อผิดนั่นแหละดีที่สุดแล้วแล้วก็ช่องขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของตัวลำโพงซ้ายนะครับผมประมาณนี้แหละหรือว่าใครสะดวกจัมป์ข้างล่างก็ได้นะครับจุดจัมป์ก็ใหญ่เหมือนกัน
ประมาณนี้แหละในส่วนของข้างหน้าข้างหลังก็มีเพียงเท่านี้ครับมาดูในส่วนของไฮไลท์สำคัญของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับผมจุดไฮไลท์ก็จะอยู่ที่สวิตช์3ตัวนี้นะครับซึ่งสวิตช์3ตัวนี้มันมีหน้าที่อะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังโดยแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษ3อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่จากหมายเลข1ไปนะหมายเลข1ก็คือสวิตช์สำหรับปรับเปลี่ยนเกณฑ์นะครับผมเห็นไหมอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของเกณฑ์ 35.6 dB นะครับผมถ้าหากเราสับสวิตช์เป็นออนนะเห็นไหมถ้าหากสับสวิตช์เป็นออนก็จะสามารถเพิ่มเกณฑ์ขึ้นไปได้นะครับ 35.6 dB แต่ว่าถ้าหากเราสลับไปเป็นออฟเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่น้อยลงนะครับก็จะอยู่ที่ 33.1 dB นะครับผมซึ่งการสลับเกณฑ์นะครับมันก็จะมีผลว่าเวลาเราเร่งโวลูมเราให้อยากให้มันดังมากขึ้นแล้วก็สลับไอตัวสวิตช์ไปเป็นออนนะครับผมเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราเร่งรอบมันมาได้ไวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใช้งานอะไรรอบจัดขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้นะครับซึ่งผลักขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเปิดนะแต่ว่าผลักลงมามันจะเป็นปิดนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ช่องที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว BTL mode นะครับผมหรือว่าตัวบิตโมโนนั่นแหละครับซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันรองรับตัวโมโนด้วยนะครับเนี่ยถ้าหากเราสับสวิตช์ไปเป็นออนนะครับมันก็คือตัว BTL on นะครับผมแต่ว่าถ้าหากเราสับสวิตช์ลงมามันก็คือการปิดบิตโมโนโหมดนะครับประมาณนี้แหละบิตโมโนโหมดคืออะไรนะครับถ้าหากใครไม่เข้าใจนะครับในส่วนของตัวโมโนโหมดเนี่ยมันก็คือว่าการที่เราฟังเพลงปกติเนี่ยมันจะเป็นสเตอริโอนะครับผมคือมันจะแยกซ้ายขวาเนาะซ้ายขวามันจะดังไม่เท่ากันแต่ว่าเวลาเราใช้งานโมโนโหมดเนี่ยซ้ายขวามันจะดังเท่ากันมันจะไม่มีมิตินะครับผมซึ่งบางคนอยากจะสงสัยนะว่าการที่ใช้งานโมโนโหมดมันไม่มีมิติแล้วมันดียังไงใช่ไหมครับคือเราจะใช้งานกับลำโพงบางอย่างนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องการพวกโหมดสเตอริโอนะครับเราอยากให้มันออกพร้อมกันทั้งคู่เนาะเพราะว่าบางทีเราไปทำตู้อย่างเงี้ยมันมีแค่ channel เดียวนะครับผมมันไม่ได้มี 2.0 channel ประมาณนี้แหละหรือว่าจะเอาไปทำพวกขับซับอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะขับได้ง่ายเนาะเพราะว่าซับมันไม่ได้มีสเตอริโออะไรอยู่แล้วครับซับมันเป็นโมโนเนาะประมาณนี้แหละแล้วก็วิธีการใช้งานตัวVTL mode หรือว่า mono mode นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะอันดับแรกให้สับสวิตช์ช่อง2ไปเป็นออนก่อนนะครับผมแต่ว่าขั้นตอนที่ผมบอกไปเนี่ยเราต้องปิดเครื่องก่อนนะอย่าไปทำตอนเปิดเครื่องนะครับบอกเลยว่ากลับบ้านเก่านะครับผมกลับจีนกันเลยทีเดียวอันดับแรกนะครับสับสวิตช์ตัว2ไปเป็นออนก่อนแล้วก็อันดับต่อมานะครับผมให้เรา input สัญญาณเข้าเฉพาะช่องตัว R นะครับผมเวลาเราเสียบตัว RCA ก็เสียบแค่ช่องแดงนะเขาจะบอกไว้อยู่ช่องนี้เป็น R เห็นไหมเสียบแค่ช่องแดงถ้าเป็น3พินก็เสียบเฉพาะช่องตรงนี้นะครับผมนี่เขาจะบอกไว้อยู่ว่าเป็น BTL ช่อง R เราไม่ต้องไปเสียบ2ช่องนะเพราะว่ามันจะเอาสัญญาณช่องเดียวน่ะไปเฉลี่ยออกข้างหลังประมาณนี้แหละครับผมอันดับต่อมานะครับการเอาพุทสัญญาณน่ะมันจะออกไปทั้งหมด2ช่องทางนะครับผมคือแอมตัวเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเวลาเราปรับตัวโมโนโหมดแล้วตัวสัญญาณมันจะออกแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวหรือว่าออกแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับคือมันจะออกไป2ช่องทางเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราไปใช้กับพวกลำโพงที่ต่อ2ช่องอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ต่อลำโพงออกแค่ฝั่งนึงเข้าช่องนี้อีกฝั่งนึงเข้าช่องนี้นะครับผมโดยเสียงมันจะออกไปเป็นตัวโมโนนะครับมันไม่ได้แยกซ้ายขวาแค่นั้นแหละครับผมแล้วก็ในกรณีที่เราไปต่อพวกลำโพงซับนะครับซึ่งถ้าหากเราอยากจะใช้ตัวโมโนโหมดน่ะเราต้องมาต่อขนานนะครับผมเราต้องเอาตัวขั้วบวกมาต่อขั้วบวกนะครับเอาขั้วบวกโยงมาหาขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบโยงมาหาขั้วลบนะครับซึ่งก็เป็นการต่อแบบขนานนะครับผมแล้วก็ค่อยโยงไปในส่วนของตัวลำโพงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะเพราะว่าร้านเขาทำรูปมาอยู่ก็ประมาณนั้นแหละครับผมเราต้องต่อแบบนั้นนะเราถึงจะใช้งานในตัวโมโนโหมดกับตัวลำโพงซับได้นะครับหรือว่าถ้าใครใช้ลำโพงซับที่มันเป็นไว้คู่อยู่แล้วนะครับผมเราก็โยงตัวสัญญาณแต่ละไว้มาเข้าในส่วนของตัวช่องนี้ได้เลยนะครับ
ไว้หนึ่งเข้าช่องนี้ไว้หนึ่งเข้าช่องเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปสับไอตัวโมโนโหมดก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราดึงสัญญาณซับมาจากที่อื่นนะครับถ้ามันเป็นโมโนโหมดอยู่แล้วเราไม่ต้องสับสวิตช์ไอตัวโมโนโหมดตัวนี้นะครับซึ่งการใช้งานตัวสเตอริโอแล้วก็โมโนโหมดนะครับมันจะให้กำลังขับที่แตกต่างกันนะโดยเวลาเราใช้งานในตัวสเตอริโอโหมดนะครับมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ160 วัตต์นะครับผมแต่ว่าถ้าหากเราใช้งานตัวโมโนโหมดตัว BTL โหมดนะครับมันจะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่220 วัตต์นะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานตัวสเตอริโอโหมดนะครับเราต้องต่อช่อง2ช่องเนี้ยให้มันมีค่าความต้านทาน4 โอห์มต่อช่องขึ้นไปนะครับผมเนี่ยเวลาเราใช้งานสเตอริโอโหมดปกตินะเราต้องต่อ4 โอห์มขึ้นไปแต่ละช่องนะครับผมช่องนี้4 โอห์มช่องนี้4 โอห์มขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าหากเราใช้งานตัวโมโนโหมดนะครับเราต้องต่อที่3 โอห์มขึ้นไปนะครับผมเราต้องต่อที่3 โอห์มขึ้นไปเพราะว่ามันรองรับได้ต่ำสุด3 โอห์มนะแต่ว่าสเตอริโอรองรับได้สูงสุดต่ำสุดที่4 โอห์มประมาณนั้นแหละอย่าสับสนนะครับสเตอริโอ4 โอห์มขึ้นไปโมโน3 โอห์มขึ้นไปพูดง่ายๆประมาณนี้แหละโอเคแล้วก็สวิตช์ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแฟนนะครับผมก็คือพัดลมนะโดยถ้าหากเราปิดสวิตช์มันจะเป็นออโตเมติกนะครับออโตเมติกคือมันจะติดเฉพาะตอนมันร้อนเท่านั้นนะครับผมตอนมันไม่ร้อนมันก็ไม่ติดนะแต่ว่าถ้าหากใครกังวลเรื่องความร้อนนะครับอยากให้ชิป IC ขยายเราเย็นตลอดนะครับเราก็สับตัวสวิตช์ขึ้นไปเป็นแมนนวลนะครับผมแมนนวลเนี่ยมันก็จะติดตลอดแค่นั้นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายซับซ้อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฮไลท์พิเศษก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผมไฮไลท์มันก็อยู่ที่3 จุดประมาณนี้แหละแล้วก็ผมจะบอกในส่วนของตัวนี่นะครับผมจุดที่เขาให้มานะ2 จุดตัวนี้ก็เป็นจุดสำหรับตัวมิวสัญญาณนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อตามนี้เลยโอเคข้างหน้าก็ดูเรียบร้อยดีนะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดก็เป็นแบบ SMD ครับค่อนข้างที่จะดูดีมากแบบนี้แหละแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบเรียบๆนะครับผมไม่มีอะไรมากเพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดน่ะมันไปอยู่ข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่ข้างหลังก็ดูดีตามสไตล์วูชินะครับจุดอะไรเป็นอะไรเนี่ยเขาก็บ่งบอกมาหมดนะเนี่ยผมชอบสไตล์การเป็นวูชิคือเขาบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับเราไม่ต้องไปเปิดคู่มืออะไรดูเยอะแยะยุ่งยากมากมายนะครับผมประมาณนี้แหละโอเครายละเอียดแอมจิ๋วก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อกันเลยครับโอเคครับต่อมาผมก็จะมาสอนในส่วนของวิธีการ input สัญญาณแต่ละแบบก็แล้วกันนะครับผมอันดับแรกนะครับถ้าใครมีชิปรับสัญญาณบลูทูธแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นชิปของทาง Qualcomm นะ QCC 5125นะครับถ้าตัวนี้มันมี3 พินอยู่แล้วก็ง่ายเลยครับผมแล้วก็เอาสัญญาณออกจากตัวชิป Qualcomm มาเข้าในส่วนของตัวแอมจิ๋ว ZK1602 ได้เลยนะครับก็ดึงสัญญาณจากตัว output ที่เป็น3 พินแล้วก็มาเข้าในส่วนของตัว input ที่เป็น3 พินแค่นี้แล้วครับแค่นี้จบเลยเสร็จแล้วประมาณนี้แหละแล้วก็ถ้าหากใครอยากใช้ตัวโมโนโหมดก็สับสวิตช์2ขึ้นไปเป็นออนนะครับแค่นี้แหละเราก็จะใช้งานตัวโมโนโหมดได้แล้วประมาณนี้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับแน่นมากถ้าใครอยากจะใช้งานในตัวรับสัญญาณบลูทูธที่มีแต่ AUX ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างจากตัวนี่ครับZK PT2 นะครับผมซึ่งตัว PT2 เนี่ยมันมีเฉพาะตัว AUX 3.5 นะครับแล้วก็หาสายแป้งที่เป็น AUX to RCA มานะครับผมแล้วก็ต่อสัญญาณออกจากตัว output ของ PT2 มาเลยแล้วก็มาเข้าในส่วนของตัว RCAแค่นี้แหละครับก็จะจบในส่วนของวิธีการ input สัญญาณจากตัว AUX 3.5 ง่ายๆครับง่ายๆไม่มีอะไรยากมากมายแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะเอาไปใช้กับตัวรถยนต์ก็ได้นะครับผมซึ่งไอตัวรถยนต์เนี่ยมันส่งเอาพุตออกเป็นตัวฟูลเลนแล้วก็ตัวซับได้นะครับในกรณีที่เราอยากจะขับตัวซับแล้วก็เอาสัญญาณออกจากตัวฟอนต์หรือเลียนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวสาย RCA ส่งสัญญาณออกมาได้เลยสมมติผมจะออกจากฟอนต์นะ
แล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วแค่นี้แหละครับผมแล้วก็จะขับในส่วนของตัวลำโพงกลางได้แล้วหรือว่าถ้าใครอยากจะขับในส่วนของตัวซับนะครับผมเอาแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเอาไว้ขับซับอย่างเดียวก็มีวิธีนะแล้วก็เอาไอ้ตัวช่อง RCA น่ะไปต่อในส่วนของตัวซับได้เลยนะครับแค่เนี้ยแล้วก็จะขับในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์ได้นะครับผมเอาแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยไปขับดอกซับได้เลยนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรยุ่งยากครับง่ายมากแล้วก็ต่อมานะครับถ้าหากใครอยากจะใช้งานกับตัวแอมป์จิ๋วพวก ZK-TB21F หรือว่าตัวใหม่อย่างตัว ZK-AS21P นะครับก็มีวิธีการใช้งานนะครับผมถ้าใครอยากจะต่อตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเอามาขับซับช่วยนะเนี่ยแล้วก็ต่อจากตัวซับเอาท์ของแอมป์จิ๋วอย่างตัว TB21F หรือว่า AS21P นะครับซึ่งช่องมันจะอยู่ทางซ้ายมือนะเหมือนกันทั้งคู่เลยแล้วก็เอาสัญญาณออกจากตัวซับเอาท์เลยนะครับแล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัว Input ของแอมป์จิ๋วแค่เนี้ยแล้วก็ใช้งานในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วตัวนี้เอาไว้ขับซับช่วยแอมป์จิ๋วพวก TB21F หรือว่า AS21P ได้แล้วนะครับแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยแล้วก็ถ้าหากเราจะต่อตัว Output เป็นโมโนโหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะก็ให้เราหาสายสัญญาณมา2เส้นนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมก็จะใช้สายเส้นสีเงินกับเส้นสีทองแดงนะดูดีนะผมไม่มีดำแดงนะครับอาจจะสังเกตยากนิดนึงเวลาเราจะใช้งานในตัวโมโนโหมดนะครับเราก็ปิดเครื่องก่อนนะแล้วก็ให้เราสับสวิตช์2ไว้เป็นออนแล้วก็เอาไอตัวเอาพุทสัญญาณนะครับมาขนานกันนะให้เราเอาบวกมาต่อบวกแล้วก็ลบมาต่อลบนะครับผมนี่คือการขนานนะผมจะต่อไอตัวสัญญาณให้ดูนะครับผมแล้วก็เอาขั้วลบมาขนานกันก่อนมันจะได้ง่ายๆประมาณนี้ครับแล้วก็ขั้วบวกก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้แล้วก็เวลาเราจะดึงสัญญาณออกไปยังลำโพงนะก็จะมีวิธีอย่างนี้นะครับก็เราให้เอาสายลำโพงอย่างนี้มาเส้นหนึ่งซึ่งอันนี้มันจะเป็นบวกอันนี้มันจะเป็นลบนะครับก็ให้เรามาเข้าบวกลบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับเวลาต่ออย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าหรือว่าถ้าใครอยากจะทางอย่างนี้ไปต่อบวกลบคนละฝั่งก็ได้นะแต่ว่ามาต่อฝั่งหนึ่งมันก็ง่ายนะครับผมประมาณนี้เสร็จแล้วครับนี่วิธีการใช้งานตัวโมโนโหมดนะครับผมอธิบายสรุปเลยก็คือว่าให้เราเอาขั้วบวกมาต่อขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบมาต่อกับขั้วลบฝั่งนี้นะครับแล้วก็โยงสัญญาณออกจากตัวบวกลบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เอาแล้วก็ไปเข้าในส่วนของตัวซับนะครับผมโอ้ต้องขออภัยลิ้นพันกันนิดนึงหรือว่าถ้าใครอยากจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับโยงขั้วบวกมาเข้าขั้วบวกขั้วลบมาเข้าขั้วลบแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็ต่อขั้วบวกออกไปอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อขั้วลบออกไปก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราจะสะดวกเลยประมาณนี้แหละครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของการทดสอบกันเลยครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อย
มาดูในส่วนของเซตติ้งที่ผมใช้งานในการเทสรอบแรกกันก่อนนะครับในส่วนของรอบแรกเนี่ยผมจะเทสเป็น Full Range ระบบ 2.0 Channel นะตัวตู้ลำโพงก็เป็นตู้ Full Range ทรงสูง2ตู้เลยนะครับผมตัวดอกก็เป็นดอกขนาด 6.5 นิ้วเป็นดอก3ทางจากทางแบรนด์ JBL ในรุ่น Stage 3637F ครับตัวดอกก็มีสเปคดังรูปเลยแล้วก็มีค่าความต้านทานข้างละ3 โอห์มนะครับประมาณนี้แหละโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับผมจะเอาสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวโมดูลบลูทูธจากทาง Qualcomm นะครับตัวนี้เป็นตัวรหัส QCC 5125ครับซึ่งผมรีวิวไปเรียบร้อยนะถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของรีวิวคลิปนั้นได้นะครับผมแล้วก็ผมจะส่งสัญญาณผ่านตัวสาย3พินออกมาเข้าในส่วนของตัว Input ของตัว ZK 1602นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัว Setting ที่เป็น Main Volume นะครับผมจะปรับเมนไว้ที่10 นาฬิกาครับประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้งานเป็นตัว Switching 24 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด10 แอมป์ครับเนื่องจากว่าลำโพงผมมันเป็นข้างละ3 โอห์มมันไม่ถึงตัวสเปคข้างละ4 โอห์มนะครับดังนั้นผมจะใช้ไฟไม่เกิน20 โวลต์นะผมจะใช้งานที่19 โวลต์ประมาณนี้แหละโอเคแล้วก็ผมจะมีในส่วนของตัวหน้าจอให้ดูด้วยนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงความถี่แล้วก็ความดังที่เป็นแบบดิซิเบลให้ดูด้วยนะครับตัวนี้มันเป็นแอปที่อยู่บนตัว iPad OS แล้วก็ iOS นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแอปที่ชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro ครับถ้าใครอยากโหลดก็ลองโหลดมาใช้งานกันได้นะครับผมเป็นแอปที่ดีแล้วก็ที่สำคัญคือมันฟรีนะครับประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของเซตติ้งที่ผมเทสรอบ2กันเลยครับโอเคครับมาดูในส่วนของการเทสรอบ2กันเลยนะครับในรอบนี้ผมจะจับคู่กับตัวแอมป์จิ๋ว ZK AS21P นะครับซึ่งตัว AS21P เนี่ยมันจะมีช่องซับเอาท์นะครับผมก็ยิงสัญญาณออกจากตัวซับเอาท์ตัวนี้เลยแล้วก็วิ่งเข้ามาในส่วนของตัวแอมป์จิ๋ว ZK1602 นะครับผมในส่วนของตัวโหมดของแอมป์จิ๋ว ZK1602 เนี่ยผมไม่ได้เปิดโมโนโหมดนะเนื่องจากว่าไอตัวสัญญาณที่มันออกมามันเป็นโมโนอยู่แล้วนะครับผมจะเปิดแค่สวิตช์ไอตัวที่1นะครับซึ่งสวิตช์ตัวที่1เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์เอาไว้เพิ่มเกณฑ์สัญญาณขยายเสียงนะครับผมแล้วก็พรีเซตที่ผมตั้งกับตัวแอมป์จิ๋ว ZK AS21P นะครับผมก็จะมีดังนี้นะตัวนี้มันจะเป็น Frequency EQ ของ Subwoofer นะครับผมก็จะตั้งทิ้งไว้1 นาฬิกาต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Volume ของ Subwoofer ครับตรงนี้ผมก็จะตั้งไว้ที่2 นาฬิกาต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงแหลมของ RL Channel ผมก็จะตั้งไว้ที่1 นาฬิกาต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของ RL Channel ผมก็ตั้งไว้ที่1 นาฬิกาสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Main Volume นะครับตรงนี้ผมก็จะเซตไว้ประมาณ1 นาฬิกาจบไปแล้วนะครับของตัว AS21P ในส่วนของตัวZK1602 นะครับตรงนี้ผมก็จะเซตไว้ที่1 นาฬิกานะครับผมสำหรับตัว Volume เนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเซตลำโพงที่ผมต่อกับตัว AS21P กันก่อนนะครับในส่วนของตัว AS21P เนี่ยผมจะใช้ไอตัวลำโพงซ้ายขวาคู่เดิมนะครับผมของทาง JBL นั่นแหละแต่ว่าผมจะเพิ่มในส่วนของตัวซับมาตู้หนึ่งนะครับผมตู้นี้ก็เป็นตู้ซับสูตรแบนพาสสุดล้มหน้าดอกของทางร้านพี่แบงค์ BJ Sound นะครับซึ่งดอกที่อยู่ด้านในก็เป็นดอกของทางแบรนด์ Platinum X นะครับผมเป็นแม่เหล็กชั้นเดียวหนา25 มิลครับผมซึ่งตัวนี้โหดมากครับไอตัวดอกซับตัวนี้เนื่องจากว่ามันมีไว้ใหญ่ถึง50 มิลเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวดอกซับตัวนี้นะครับมันจะเป็นไว้คู่ 4/4 โอห์มนะครับผมซึ่งผมต่ออนุกรมทิ้งไว้8 โอห์มครับเอาไว้ต่อกับตัว AS21P โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋ว ZK1602 นะครับผมจะใช้กับตัวตู้ซับ10 นิ้วตัวนี้นะครับผมตู้นี้เป็นตู้เปิดสูตร L-Pod นะครับตัวดอกก็เป็นดอกจากทางแบรนด์ Platinum X นะครับผมซึ่งมีขนาดหน้าดอกอยู่ที่10 นิ้วนะแล้วก็เป็นตัวหน้าแม่เหล็กโตไม่ใช่หน้าไอตัวโดนัทโตนะครับผมตัวแม่เหล็กก็เป็นแม่เหล็ก180 มิล2 ชั้นหนา40 มิลนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโครงหล่อครับไว้คู่ 4/4 นะครับผมซึ่งผมจะต่อไอตัวสายลำโพงนะครับออกมาจากไว้แต่ละข้างนะครับผมแล้วก็มาเข้าในส่วนของตัว RL แต่ละข้างเลยประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟที่ผมใช้งานเนี่ยผมจะใช้แหล่งจ่ายไฟจากทางแบรนด์ HP นะครับผมเป็นตัว Switching ตัวนี้ก็จ่ายไฟ12 โวลต์สูงสุด 1,200 วัตต์หรือว่า100 แอมป์นะครับผม
นี่แล้วก็ผมจะมีในส่วนของตัว Step Up นะครับเอาไว้เพิ่มแรงดันไฟซึ่งตัวนี้เป็น Step Up 40 แอมป์ 1,800 วัตต์นะครับผมจะเพิ่มแรงดันไฟไปที่ 32 โวลต์นะครับผมซึ่งในส่วนของตัว 32 โวลต์เนี่ยผมจะใช้กับตัว AS21P แล้วก็ตัว ZK1602 ด้วยกันนะครับในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะวัดเฉพาะไอตัว ZK1602 นะครับผมประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้ทั้ง2รอบเนี่ยจะเป็นไงบ้าง Beat
สียงบ่มีสาไว้หาไทยมันมาตมผู้ใดมารักผมไว้หาไทยมันมาตมสองมือสองมือสองมือซ้อมบอกย่อมย่อมลูกสื่อไปกับไม่เสียกันพยายามปีที่ใหม่ก็ตามไปใส่ต้องหันใส่ต้องหันได้อยู่ซ่ากันเอามาหันแม่แรงกับแม่ไว้ยังถ้าเสียงดังฟังแล้วสะดุดวันดอกจะบุกสุขใจของเราสุขเรือให้เรือยังบอกให้บอกหัวถูกเขาติดใจมาตายกันแน่ยังง้อยไหลมือจะรู้กันก็เอาคู่เขากันทั้งเจ้าของของคนสั่งกันยังเตือนไปเรื่อยถ้าจุดไว้น้ำลายเฉยน้ำยันสุดอาการแต่บางอาการปิดกันลงไปทีกันทั้งเลยยกแต่ทางลงไปนอนจะนอนนอนเสียงลงไปลงไปลงเจ้าผู้ลงบ้านไปบ้านไปบ้านงามาบ้านข้ากันหน่อยหายต่อยเสียงฟังเสียงเขาเถียงกันซอยไปจุดพูดเถียงด้านทางยืนมองส่งน้องหลับตาเข้าไปสองเราต่างเป็นแรงใจความหวังแม้ไกลสู้ทนแรงงานจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้างบนทางรักอันมืดมนน้อยวาสนาชินชารู้
เมินอย่าหนีพี่ไกลตราบใดบนฟ้าตะวันสาดแสงส่องไปความหวังแสนไกลคงใกล้เข้ามาสักวันมีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อยรอคอยปลายทางที่ฝันหัวใจคนจนขอคนปลอบใจซึ่งกันเท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟันเพื่อขวัญใจคุณขายแล เกินร้อยอดทนวันนี้อีกหน่อยรอคอยปลายทางที่ฝันหัวใจคนจนขอคนปลอบใจซึ่งกันเท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟันเพื่อขวัญใจคนขายแรงที่ดีก็เธออย่าเอาแก้ไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยเด็กมีฝนเข้าไปกอดเธอฉันได้แต่ความคิดถึงลงลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บน้องหัวใจผมพาเป็นสิบคืนก็ยังไม่อุ่นน้องหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันล้ำมาบนมีเธอนอนข้างกายตอนนี้ก่อนนั้นข้างและจินแต่นาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ฝนพาไปกอดเธออย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นคนมีความสุขอยากเก็บเวลาเอาไว้ในตอนที่เธอฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็จะคือหวานใจตลอดอย่างนี้ฝนทำไปกอดใครนะเธอเดี๋ยวนี้ฝนทำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหนก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ฝนทำไปก่อนในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกัน
leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
I want that.
invincible.โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่จะไปสรุปในส่วนของเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะมาสรุปในส่วนของการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยเดี๋ยวผมจะสรุปออกเป็น2ช่วงนะเนื่องจากว่าผมเทสทั้งตัวระบบ 2.0 แล้วก็การขับซับนะครับในส่วนของตัวระบบ 2.0 ที่ผมเทสนะกับตัวลำโพง6นิ้วครึ่งแล้วก็ไฟแรงดัน19โวลต์นะครับผมก็จะเห็นมันกินเฉลี่ยราวๆสัก 30-40 วัตต์นะครับแล้วก็จังหวะที่มันพีคขึ้นไปสูงๆนะก็ประมาณสัก67วัตต์นะครับผมหรือประมาณสัก 3.4 แอมป์ประมาณนั้นแหละแล้วก็ในส่วนที่ผมเทสกับตัวดอกซับนะครับผมที่ผมขับซับดอกเดียว10นิ้วใหญ่ๆนั่นแหละที่ผมป้อนไฟประมาณสัก32โวลต์นะครับ
ท่าที่เห็นมันกินเฉลี่ยก็ประมาณสัก100ถึง150 วัตต์นะครับผมแล้วก็จังหวะที่มันพีคขึ้นไปสูงๆนะก็ประมาณสัก197 วัตต์นะครับหรือประมาณ 5.5 แอมป์นะครับผมที่ไฟ32โวลต์ประมาณนั้นแหละสำหรับการกินไฟที่ผมเทสไปโอเคครับมาดูในส่วนของการเทสความร้อนกันเลยนะครับในส่วนนี้ผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก23องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ระหว่างเทสเนี่ยผมจะวัดผลไปด้วยนะในส่วนของการวัดผลนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น2รอบนะเนื่องจากว่าผมเทสทั้งส่วนระบบ 2.0 Channel แล้วก็ระบบในส่วนของการขับซับนะครับในส่วนของระบบ 2.0 Channel เนี่ยผมจะชี้บอกเป็นจุดๆไปเลยก็แล้วกันนะครับผมจุดแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Heatsink IC ครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 35.2 องศาเซลเซียสต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว L กองไฟนะครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 34.7 องศาเซลเซียสสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาครับก็จะร้อนประมาณสัก 34.8 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับก็จะอยู่แถวๆ Heatsink IC ครับก็จะอยู่ประมาณสัก 35.2 องศาเซลเซียสนั่นแหละแต่ว่าอุณหภูมิเท่านี้ผมมองว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับผมมันเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นมากเลยครับผมประมาณนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการขับซับนะครับผมความร้อนมันก็จะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะในส่วนของการขับซับเนี่ยในส่วนของตัว Heatsink IC นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 37.4 องศาเซลเซียสต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว L กองไฟครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 38.2 องศาเซลเซียสสุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาครับคาปาก็จะร้อนประมาณสัก 39.3 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับก็จะอยู่บริเวณคาปานะครับผมซึ่งการใช้งานทั้งตัวระบบ 2.0 Channel แล้วก็ระบบการขับซับนะครับมันก็จะมีความร้อนที่แตกต่างกันไปนะครับผมเพราะว่าแต่ละจุดมันจะใช้งานที่แตกต่างกันไงครับแต่ผมมองว่าความร้อนที่ผมบอกไปนะครับผมไม่เกิน40องศาสักตัวครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมนะครับแทบไม่ได้ติดเลยครับผมมันจะติดทำงานเฉพาะเวลาที่เราเอาไปอัดเบสหนักๆต่อเนื่องเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าอุณหภูมิตัวนี้นะครับมันไม่มีปัญหาเลยประมาณนี้แหละโอเคครับมาดูสรุปในส่วนของเรื่องเสียงกันเลยครับในส่วนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคุณภาพของเสียงโดยรวมน่ะมันจะขึ้นอยู่กับต้นทางที่เราส่งมานะครับเนื่องจากว่าแอมจิ๋ว ZK1602 ตัวเนี้ยมันไม่มีภาคปีปรุงแต่งสัญญาณภายในตัวนะครับมันไม่มีออฟแอมใดๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าสัญญาณเราดีเราส่งมายังแอมจิ๋วตัวเนี้ยเราก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าหากสัญญาณเราแย่เราส่งมายังแอมจิ๋วตัวเนี้ยคุณภาพสัญญาณเสียงมันก็แย่นะครับผมซึ่งในการเทสระบบ 2.0 เนี่ยผมก็ส่งมากับตัวQCC 5125 ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ที่เทสตัวซับผมก็ส่งมาจากไอตัว ZK AS21P ตัวนี้นะครับซึ่งเสียงมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของเรื่องเสียงแต่ละส่วนนะมาดูในส่วนของระบบ 2.0 กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแยกสรุปเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเนาะเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของความกว้างของมิติเวทีเสียงครับในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างโปร่งฟังสบายดีนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับในส่วนนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมแยกเป็นชิ้นเป็นอันเครื่องดนตรีไม่ตีกันนะครับจังหวะที่มาหนักๆก็ไม่เบียดไม่ตีกันเลยครับผมแล้วก็มันก็ไม่ตีกับพวกเสียงกลางเสียงสูงหรือว่าเสียงย่านต่ำด้วยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็กกราวด์ลึกๆก็ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีระดับหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเสียงกลางครับเสียงกลางข้อค่อนข้างที่จะพุ่งดีอยู่นะครับผมเสียงกลางก็ติดไปโทนในส่วนของเสียงสูงเสียงใสนะครับผมคือมันไม่ออกโทนอุ่นๆเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวรับสัญญาณที่เราเอามาต่อนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงนะครับผมเสียงสูงหรือเสียงแหลมก็จัดได้ว่าค่อนข้างจัดจ้านดีมากนะครับผมเนื่องจากว่าตัว QCC 5125 ตัวเนี้ยเสียงสูงมันมีเยอะเหลือเกินนะครับผมซึ่งถ้าใครชอบก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าแสบหูฟังไม่ได้เลยนะประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงย่านต่ำนะครับในส่วนของเสียงย่านต่ำนี่ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมคือเป็นเสียงย่านต่ำที่ไม่ได้มากจนล้นเกินไปแต่ว่าไม่ได้น้อยจนน่าใจหายนะครับมันก็อยู่ในระดับย่านกลางๆนะครับผมคือมาพอดีเหมาะแก่การฟังเพลงทั่วไปนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับตัวชิป
บลูทูธที่เราเอามาต่อนะครับประมาณนี้แหละถ้าเราอยากได้เสียงย่านต่ำเพิ่มก็หาพวกปีพวกอะไรมาเสริมนะครับผมหรือจะใช้ตัว ZK-PT2 ก็ได้ตัวนั้นเบสค่อนข้างที่จะหนักเลยแต่ว่าตัว QCC 5125เนี่ยเบสมันค่อนข้างที่จะพอดีครับผมเสียงมันก็เลยออกมาประมาณนี้แหละต่อมาดูสรุปในส่วนของช่วงที่ผมเอาไปต่อขับดอกซับนะครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าดอกซับที่ผมใช้งานน่ะมันค่อนข้างที่จะกินกำลังขับเยอะกว่าตัวแอมระดับหนึ่งเลยนะซึ่งไอตัวแอมน่ะมันขับได้สูงสุดประมาณสัก320วัตต์เนี่ยครับแต่ว่าไอตัวดอกซับน่ะที่ผมไปใช้งานน่ะมันน่าจะปาไป400กว่าวัตต์ IMS เลยนะครับผมมันก็คือดอกซับ10นิ้วแม่เหล็ก2ชั้น180มิลนะครับซึ่งดอกซับขนาดนี้ถ้าจะเอาอิ่มจริงๆน่ะมันต้องใช้ตัวแอม600วัตต์เลยนะครับผมแต่ว่าเมื่อผมเอามาใช้งานกับตัวแอมจิ๋วZK-1602C ตัวเนี้ยผมมองว่ามันขับได้ไม่น่าเกลียดเลยนะคือมันเกินที่ผมคาดเลยตอนแรกผมไม่นึกเลยว่ามันจะไหวไหมแต่พอผมเทสไปมันไหวผมก็เลยเลือกเอามาเทสเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมมีดอกซับ10นิ้วแค่แม่เหล็กใหญ่ประมาณนี้แหละผมไม่มีเล็กกว่านี้แล้วซึ่งผลงานที่มันทำได้มันก็ค่อนข้างน่าพอใจนะครับผมลูกซับก็ค่อนข้างที่จะโตอยู่นะครับผมเสียงซับก็ลงลึกระดับหนึ่งเลยนะลงลึกแบบว่าของในห้องก็สั่นอยู่นะครับผมแล้วก็แรงปะทะที่มันออกมาก็ทำได้ไม่น้อยหน้าแอมขับซับ600วัตต์เลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับผมแต่ผมมองว่ามันใช้งานได้ระดับหนึ่งซึ่งถ้าใครจะซื้อไปขับซับเนี่ยผมแนะนำให้ขับซับสักพวกดอก10นิ้วแม่เหล็ก1ชั้นหรืออาจจะเป็น2ชั้นไม่ใหญ่มากก็พอได้นะครับผมแต่ว่า10นิ้วแม่เหล็ก2ชั้น180มิลเงี้ยอันนี้ผมบอกว่ามันก็พอได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สุดนะครับผมประมาณนี้แหละแต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดเลยซึ่งผมมองว่ามันใช้งานได้เกินเบอร์ด้วยซ้ำนะครับผมผมก็ตกใจอยู่ระดับหนึ่งเลยนะสำหรับในส่วนของการทดสอบดอกซับก็มีประมาณนี้แหละครับโอเคครับมาดูในส่วนของเรื่องกำลังขยายนะครับในส่วนนี้ผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมกำลังเหลือเลยยิ่งผมเอาไปขับแค่ลำโพงกลาง2ตัวเนี่ยคือบอกว่ายังเหลือระยะอีกเยอะนะครับผมที่จะปรับได้นะซึ่งเอาไปขับดอกใหญ่กว่านี้ก็สบายนะครับผมแล้วก็ไปเพิ่มแรงดันไฟขึ้นเอานะแต่ว่าอย่าลืมเพิ่มความต้านทานขึ้นด้วยนะครับผมอย่าไปใช้3โอห์มนะให้ใช้4โอห์มขึ้นไปนะครับ 4-8 โอห์มแล้วแต่เราเลยแล้วก็ช่วงที่ผมเอาไปขับซับนะขนาดผมเอาไปขับซับที่มันกินกำลังเยอะๆนะครับผมแอมจิ๋วตัวนี้มันทำได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจมากนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะตกใจเลยมันเอาเกือบอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาอยู่สบายก็ลดดอกซับลงมาเป็นพวก10นิ้วแม่เหล็กชั้นเดียวนะครับผมอันนี้ก็น่าจะพอดีกับตัวแอมจิ๋วตัวนี้สุดๆนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะให้รอบต้นมันจัดขึ้นก็สับสวิตช์ตัว1ขึ้นมานะครับผมเป็นออนมันก็จะเพิ่มเกณฑ์ขยายแล้วครับเวลาเราเร่งตัววอลลุ่มสัญญาณมันก็จะทำให้รอบมันมาไวขึ้นประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนนะครับเท่าที่ผมได้ใช้งานมานะไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงน้อยแทรกเข้ามาเลยครับผมคือเป็นแอมจิ๋วที่เงียบมากๆแล้วก็เสียงพัดลมนะครับไม่ได้ยินเลยครับผมคือพัดลมเบามากๆในส่วนนี้ผมมองว่าไม่มีปัญหาเลยครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงตุ๊บที่เขาบอกว่ามันไม่มีนะครับเท่าที่ผมไปลองมามันก็ไม่มีจริงๆนะซึ่งผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะเวลาเราจะใช้งานในตัวแอมเนี่ยที่มันมีซับเอาท์เพิ่มนะครับผมในกรณีที่เวลาเราจ่ายไฟเข้าตัวแอมจิ๋วตัวรองก่อนแล้วจ่ายไฟแอมจิ๋วเข้าตัวหลังนะครับมันจะชอบมีเสียงตุ๊บนะครับผมแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยไม่มีเลยนะครับผมเท่าที่ผมไปลองมานะอันนี้น่าแปลกใจมากมันน่าจะเป็นกับตัวชิป MCU ที่เขาใส่มาแหละครับผมมันน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะใครใช้งานอยู่ก็ลองดูนะครับผมว่ามันมีอาการเสียงตุ๊บนะซึ่งผมลองมาก็ไม่มีเลยนะประมาณนี้แหละต่อมาดูสรุปในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแยกเป็นเรื่องๆไปเนาะเริ่มต้นที่ข้อดีกันก่อนข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพของเสียงโดยรวมครับในส่วนนี้มันทำได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจมากนะครับผมซึ่งต้นทางเราดียังไงปลายทางมันก็ออกมาดีอย่างนั้นเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องกำลังขับครับกำลังขับก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับผมปรับตามมือดีมากนะครับขนาดผมเอาไปขับไอตัวดอกที่มันกินกำลังเยอะๆตอนแรกผมนึกว่าหน้ามันจะไม่ขยับด้วยซ้ำแต่ว่าอันเนี้ยมันทำได้ดีเกินคาดเลยครับผมอันนี้ค่อนข้างทำผลงานได้น่าตกใจอยู่นะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความง่ายของการใช้งานนะครับผมเนี่ยผมชอบไอ้สวิตช์3ตัวนี้มากนะครับยิ่งไอ้ตัวการปรับไอ้โหมด
BTL นะครับผมหรือว่า Bit Mono Mode นะซึ่งตัวอื่นที่มันเป็นตัวบอร์ดแดงบอร์ดดำที่ใช้ชิปเดียวกันนะครับที่เป็นในตัวสไตล์บอร์ดเดียวกันเลยซึ่งพวกนั้นอ่ะเราต้องไปหาจุดจัมป์เพื่อเปิดตัวโมโนโหมดตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยทำมาได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเพื่อนนะครับผมคือสับสวิตช์หมายเลข2ขึ้นตัวเดียวจบแล้วครับผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วมันค่อนข้างที่จะทำมาได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมซึ่งวูชิคิดถูกแล้วครับที่ทำแบบนี้ข้อดีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องพวกคอมโพเนนต์โดยรวมนะครับผมตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะให้เกรดมาสูงนะครับซึ่งเกรดพวกคาปาเกรดตัวกองไฟนะครับมันก็แบบเดียวกับตัว ZK-AS21T ที่มันราคา 2,000 กว่าบาทนะครับผมตัวเนี้ย500 กว่าบาทมันก็ให้ของราคาในระดับเดียวกันมาได้ประมาณนี้แหละผมก็ค่อนข้างที่ชอบอยู่ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนนะครับผมความร้อนตัวนี้ก็ทำได้ค่อนข้างจะดีครับเป็นอะไรที่ไม่ร้อนทุกส่วนเลยครับผมคือใช้งานเดิมๆผมมองว่ามันเพียงพอแล้วครับไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มแหละข้อดีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการใช้พลังงานครับแอมป์จิ๋วตัวนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเซตลำโพงที่เราไปใช้งานแล้วก็การใช้งานของเราละครับเราปรับยังไงมันก็กินอย่างนั้นแหละครับผมประมาณนี้แหละข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องงานประกอบนะครับงานประกอบวูชิก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมไม่มี IC ตัวไหนวางไม่ถูกหรือว่าไม่มี IC ตัวไหนวางเบี้ยวนะเท่าที่ผมดูมามันก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะครับผมข้อดีทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับต่อมาดูในส่วนของข้อเสียกันเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมมองว่าถ้ามันไม่มีตัว Op Amp นะครับเพื่อปรุงแต่งสัญญาณหรือเพิ่มเกณฑ์ขยายน่ะเวลาเราเอาชิปบลูทูธหรือว่าเราเอาต้นทางแย่ๆมาต่อนะครับเสียงมันก็จะแย่เลยไงมันไม่เหมือนแอมป์จิ๋ว 2.0 บางตัวนะครับที่มีจุดเชื่อมต่ออย่างนี้เลยแต่ว่าในนั้นน่ะเขามี Op Amp ปรุงแต่งสัญญาณให้ครับเวลาต้นทางเรามีคุณภาพเสียงที่แย่แล้วเอามาต่อน่ะมันก็ยังเสียงดีนะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือถ้าต้นทางคุณแย่ยังไงคุณเอามาต่อมันก็แย่อย่างนั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่าข้อเสียมันก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมแถมให้อีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับผมซึ่งแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยมันรองรับเฉพาะตัว RCA แล้วก็3พินที่เป็นอนาล็อกนะครับมันไม่มีตัวชิปบลูทูธให้นะถ้าใครอยากจะต่อบลูทูธเนี่ยต้องไปหาพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธมาต่อเองนะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ตัวชิปบลูทูธให้มานะครับซึ่งผมก็เดาว่าเขาอยากจะไม่ให้ตัว1602น่ะมันไปทับลายกับตัว 1602T ครับซึ่งตัว1602T น่ะมันจะมีชิปบลูทูธอยู่แล้วไงครับเขาก็เลยอยากแยกลายการผลิตอยากแยกแบบกันนะครับผมซึ่งผมมองว่าถ้าใครซื้อแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้หวังใช้ตัวบลูทูธหรอกครับเพราะว่าเขาจะไปเอาไปต่อพวกตัวซับวูฟเฟอร์หรือเอาไปต่อพวกโมโนบิตนะครับผมประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาขายบอร์ดแดงขายบอร์ดดำตัวอื่นมาเล่นตัววูชิตัวนี้นะซึ่งมันทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากครับคุณภาพเสียงก็ดีสัญญาณรบกวนไม่มีตัวชิปก็ไม่ร้อนแล้วก็การใช้งานก็โคตรจะง่ายนะครับผมเนี่ยเวลาจะใช้งานในตัวโมโนบิตนะครับแค่สับสวิตช์เองเนี่ยมันไม่มีแอมป์จิ๋วตัวไหนเลยนะที่ทำอย่างนี้นะครับผมตัวอื่นมีให้แต่แบบว่าเราไปบัตรคีย์เชื่อมจุดสัญญาณเอาแต่ละจุดเอาเองนะครับแต่ว่าแอมป์จิ๋ว ZK1602T ตัวเนี้ยตอบโจทย์คนใช้งานมากนะครับผมสับสวิตช์ตัวเดียวจบเลยขอบคุณทางวูชินะครับที่ทำมาเนี่ยผมชอบมากเลยครับผมประมาณนี้แหละถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างน่าเล่นมากประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ